ปะเนี่ย เพื่อนครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นแฟนครับเฮ้ยมึงโกหกเขาทำไมเนี่ยพูดความจริงครับถึงตอนนี้จะยังไม่ได้เป็นแต่อยู่ก็ได้เป็นแล้วครับทำไมจะไม่เจออีกแล้วอ่ะลังเลแบบนี้คุณเขาจะมีอะไรเป็นกันนะเขาไม่จูบกับเราแล้วไหมถ้าเกิดมาฟุกกันจูบได้ปะ हाथों को तेरे अपने हाथों में ले लेता हूँ के तकदीर अपनी सारी